การวิจัยแบบทฤษฎีฐานรากเป็นการศึกษาปรากฏการณ์จากมุมมองและการให้ความหมายของคนจากปรากฏการณ์นำข้อมูลที่ได้มาสร้างเป็นมโนทัศน์และหาความเชื่อมโยงจากมโนทัศน์ต่างๆให้ได้ข้อสรุปเชิงทฤษฎีสำหรับอธิบายและทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นการวิจัยแบบทฤษฎีฐานรากเป็นวิทยาการวิจัยเชิงคุณภาพแบบหนึ่งที่เริ่มต้นจากข้อมูลแล้วไปสู่สมมติฐานและจบลงด้วยทฤษฎีที่เป็นคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์ที่ศึกษานักวิจัยจะต้องสร้างมโนทัศน์สมมติฐานและกรอบแนวคิดสำหรับอธิบายปรากฏการณ์ที่ศึกษาทฤษฎีที่สร้างขึ้นมาสามารถใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่เฉพาะเจาะจงเป็นประโยชน์ในการสร้างองค์ความรู้ใหม่หรือขยายองค์ความรู้เดิมที่มีอยู่ก่อนแล้วตัวอย่างงานวิจัยที่เป็นทฤษฎีฐานรากเช่นการวิจัยเพื่อสร้างทฤษฎีฐานรากเรื่องการให้ความหมายที่มาของความหมายและองค์ประกอบความสุขในการทำงานของกลุ่มอาจารย์มหาวิทยาลัยใน Generation Y โดยมีวัตถุประสงค์การวิจัยคือเพื่อค้นหาความหมายและที่มาของความหมายของความสุขในการทำงานของกลุ่มอาจารย์มหาวิทยาลัยใน Generation Y และเพื่อสร้างทฤษฎีฐานรากเกี่ยวกับองค์ประกอบของความสุขในการทำงานของกลุ่มอาจารย์มหาวิทยาลัยใน Generation Y การวิจัยแบบกรณีศึกษาหรือ Case Study Research เป็นระเบียบวิธีการวิจัยเชิงคุณภาพที่ใช้ตอบคำถามมุ่งเน้นหาเหตุผลของผลลัพธ์หรือวิธีการหรือกระบวนการในการก่อให้เกิดผลลัพธ์ภายใต้สภาวะแวดล้อมที่เป็นจริงศาสตราจารย์โรเบิร์ตหยินแห่งแมสซาชูเซตส์ได้ให้คำจำกัดความของการวิจัยกรณีศึกษาว่าเป็นวิธีการแสวงหาความรู้เชิงประจักษ์ประเภทหนึ่งที่ใช้การศึกษาปรากฏการณ์ร่วมสมัยใดๆที่เกิดขึ้นจริงภายใต้บริบทณช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะเมื่อขอบเขตระหว่างปรากฏการณ์และบริบทแวดล้อมในปรากฏการณ์ที่สนใจศึกษามีความคลุมเครือดังนั้นการวิจัยเชิงกรณีศึกษาจึงเริ่มจากความเชื่อว่าขอบเขตโลกแห่งความจริงกับเรื่องที่ต้องการศึกษาไม่สามารถแยกจากกันได้อย่างเด่นชัดทำให้จำเป็นต้องมีความเข้าใจในเรื่องดังกล่าวภายใต้สภาวะแวดล้อมที่เป็นอยู่ตัวอย่างงานวิจัยแบบกรณีศึกษาของพจนาเอื้องไพบูลย์ได้วิเคราะห์กระบวนการเรียนรู้ในชุมชนและพัฒนารูปแบบกระบวนการเรียนรู้ในชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนใช้เป็นการวิจัยกรณีศึกษาแบบพหุกรณีพื้นที่ในการศึกษาคือชุมชนบ้านตั้มในภาคเหนือชุมชนบ้านบูหย่องในภาคกลางและชุมชนบ้านโนนรังบูรพาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้วิจัยใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำรายงานการวิจัยรวมทั้งสิ้น18 เดือนการเก็บรวบรวมข้อมูลใช้การสัมภาษณ์แบบเจาะลึกการสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วมการศึกษาเอกสารรูปแบบกระบวนการเรียนรู้ในชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนที่นำเสนอผู้วิจัยมีการตรวจสอบจากผู้ทรงคุณวุฒิในองค์กรที่เกี่ยวข้องตัวอย่างนี้เป็นการวิจัยกรณีศึกษาแบบพหุกรณีการวิจัยเรื่องเล่าหรือ narrative approach research เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพแบบบรรยายที่ใช้การเล่าเรื่องผู้วิจัยให้ความสนใจกับบุคคลในการให้ความหมายกับประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและมองว่าการวิจัยจะสามารถเคลื่อนไปสู่ความคิดที่ว่าความจริงถูกสร้างโดยกระบวนการทางสังคมมนุษย์ใช้เรื่องเล่าและเรื่องราวที่สร้างขึ้นในการจัดระเบียบประสบการณ์โดยเขียนออกมาเป็นบทตอนหรือฉากต่างๆวิธีการศึกษาจะให้ความสำคัญกับผู้เล่าเรื่องซึ่งมีประสบการณ์ที่ผู้วิจัยให้ความสนใจในฐานะที่เป็นผู้ร่วมวิจัยเป็นผู้รู้
มีความสามารถและสะท้อนตัวตนออกมาแทนการมองว่าผู้เล่าเป็นวัตถุเพื่อการศึกษาการบอกเล่าจะขึ้นอยู่กับความทรงจำและสิ่งที่ผู้เล่าต้องการจะให้ผู้อื่นรู้โดยมักเป็นการสัมภาษณ์ที่มีการชี้นำในที่นี้คือผู้วิจัยเพื่อให้เป็นไปตามกรอบของการศึกษาเรื่องของระยะเวลานั้นสามารถครอบคลุมได้ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันโดยสิ่งที่เล่ามักรวมเอาเหตุการณ์สำคัญประสบการณ์และความรู้สึกในช่วงชีวิตนั้นร้อยเรียงเข้าด้วยกันเพื่อให้ผู้เล่าจักเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สังคมโดยรูปแบบในการเสนอประวัติชีวิตนั้นอาจทำได้หลายวิธีแต่มีหลักการคือเป็นการบอกเล่าให้คนอื่นทราบว่าเราเป็นใครและตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรผ่านสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันและในทุกขั้นตอนของชีวิตเป็นอย่างไรมีการแบ่งปันตัวตนของเรากับคนที่มาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นความโดดเดี่ยวสังคมหรือการเล่นในวัยเด็กพิธีกรรมช่วงเปลี่ยนผ่านของวัยรุ่นการแต่งงานหรือการเลี้ยงอำลาเกษียณอายุดังนั้นความทรงจำประสบการณ์และคุณค่าร่วมต่างๆเหล่านี้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งผ่านการบอกเล่าสู่ผู้อื่นในเรื่องเกี่ยวกับตนเองซึ่งเป็นการนำสิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ในรูปแบบที่ยืนนานกว่าตัวเองตัวอย่างงานวิจัยแบบเรื่องเล่าของชรินทร์เสถียรได้วิจัยเรื่องเล่าการเติบโตภายในบนเส้นทางความเป็นแม่ของฉันงานวิจัยเรื่องนี้มีจุดประสงค์เพื่อศึกษาว่าความเป็นแม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตภายในของผู้วิจัยอย่างไรและเพื่อทบทวนกระบวนการทางจิตปัญญาศึกษาที่พาให้กลับมาเรียนรู้และเข้าใจตนเองผู้วิจัยเลือกใช้กระบวนทัศน์การทำงานวิจัยด้วยรูปแบบวิธีการทำงานวิจัยเชิงอัตชีวประวัติหรือการวิจัยเรื่องเล่าผสมกับการทำงานที่เป็นการเล่าเรื่องโดยมีฉันในฐานะที่เป็นผู้วิจัยและตัวเองเป็นผู้ดำเนินเรื่องในการวิจัยนั้น